เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นแบรนด์เสื้อผ้าอุปกรณ์เดินป่าที่ชื่อพาตาโกเนียกันใช่ไหมนี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำให้เพชรข้ามน้ำข้ามทะเลมาเที่ยวเพื่อได้มายืนใส่เสื้อพาตาโกเนียกับยอดเขาชื่อดังก้องโลกที่แบรนด์นำมาเป็นโลโก้นั่นก็คือยอดเขาฟิตรอยจากชิลีสู่อาร์เจนตินาทริปอเมริกาใต้เรามาถึงตอนที่10กันแล้วพาตาโกเนียฝั่งนี้มีที่เที่ยวค่อนข้างหลากหลาย2เมืองหลักที่เราจะเที่ยวก็คือเอลคาลาฟาเต้และเอลชาลเตนคนสวยมากเลยโอ้โหก้อนสวยมากเลยและที่สำคัญเพชรถูกขอแต่งงานจะเป็นยังไงตามมาดูกันได้เลยค่ะนี่เรื่องจริงเหรอ So Happy Granola Bite ทำจากวัตถุดิบธรรมชาติ 100% ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีโซเดียมพกง่ายกินเพลินจนหยุดไม่อยู่สั่งไปลองชิมกันได้นะทุกคนสแกน QR code นี้ได้เลยค่ะ The little things that make you so happy มาถึงพาตาโกเนียฝั่งอาร์เจนตินากันบ้างเราข้ามพรมแดนจากชิลีมาโดยรถบัสมาถึงเมืองเอลคาลาฟาเต้ซึ่งเป็นเหมือนจุดศูนย์กลางของฝั่งนี้แพลนทริปคร่าวๆคือเราจะเที่ยว2เมืองแรกคือเอลคาลาฟาเต้ที่มีทานน้ำแข็งเพอริโตโมเรโนที่โด่งดังมากๆและเอลชาลเตนที่เราจะไปพิชิตยอดฟิตรอยกันถึงเอลคาลาฟาเต้แล้วค่ะรถดีเลย์ไปชั่วโมงนึงนะคะมันต้องผ่านอิมิเกชันของทั้งชิลีแล้วก็อาร์เจนนะก็ระหว่างทางที่วิ่งมาก็คือเราก็หลับไปเกือบตลอดค่ะมันไม่ได้มีอะไรเลยวันนี้เราก็คิดว่าจะพักผ่อนชิลๆที่นี่นะคะพาตาโกเนียที่เนี่ยเราจะไม่เช่ารถนะคะเพราะว่าจากเอลชาลเตนแล้วก็ตรงเมืองนั้นมันเล็กๆเราสามารถไฮได้เลยเราเช็คค่าเช่ารถคือมันแพงมากแพงจนงงคือประเทศอาจจะเงินเฟ้อไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดแพงมากเกียร์ออโต้ก็คือแทบไม่มีจะให้เราขับแมนนวลซึ่งเราขับไม่เป็นเดี๋ยววันนี้ก็ลองเดิน explore ในเมืองดูก่อนว่ามีอะไรกันบ้างไปแลกเงินมาแล้ว100 US ดอลลาร์ได้เรทที่1ดอลลาร์เท่ากับ 1,100 ดอลลาร์ได้กลับมาเป็นนี่มันคนรวยมาจากไหนอันเนี้ยคงเงินเป็นฟอนต์ไปละ 2,000 อ่ะก็คือนั่งนับมือหยิบเลยใช่ไหมโอเคปะเรียกแท็กซี่ไปที่พักกันค่ะ A few moments later ถึงที่พักแล้วนั่งแท็กซี่มาประมาณ 4,400 แป๊บเดียวถึงเลยนี่นะคะห้องวันนี้นอนแบบธรรมดานะคะแค่คืนเดียวมีเตาอบแต่ไม่มีเตาแก๊สนะคะวันนี้คงไม่ได้ทำกับข้าวแล้วพักก่อนห้องน้ำโอเคเลยค่ะมันเหมือนเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะที่นี่เดี๋ยวพักผ่อนแป๊บนึงแล้วไปในเมืองกันดีกว่ามาเดินในเมืองแล้วค่ะทุกคนแอบเผลอหลับไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะเมืองก็คือค่อนข้างมีความดูทันสมัยกว่าฝั่งชิลีนะดูมีความอเมริกันสะอาดดูเดินง่ายนะคะเป็นบล็อกมาหาข้อมูลนะคะวันนี้ Puerto Moreno Glacier นะคะที่เป็นทานน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ฮอตฮิตที่สุดของที่นี่คือเพจแนะนำว่าใจเย็นๆเวลามาเที่ยวที่นี่ใจเย็นๆไม่ต้องจองมาก่อนบางทีในเว็บมันแพงกว่าหรือว่าเดี๋ยวเราค่อยไปเที่ยวในเว็บอีกทีดูก็ได้มีบริษัททัวร์เยอะมากก็ต้องอยู่ที่ว่าใครจะราคาถูกกว่านะส่วนต่างหลังจากที่เราถามมาหลายเจ้าเนอะมันราคาไม่ต่างกันโปรแกรมออปชั่นเดียวกันถ้าเราอยากจะไปเดินบนหาดน้ำแข็งหรือไปจับอ่ะก็คือมีบริษัทเดียวเพราะว่าเขาได้สัมปทานแค่ไปจับอ่ะ185แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะขึ้นไปเดินซึ่งเดินมา45นาทีถึงชั่วโมงนึงที่แต่ละเจ้าบอก480คือมินิเทรคอะรู้สึกว่ามันแพงมากอะคือเพชรเคยไปเดินที่อลาสก้ามาเพชรจำได้ว่าเพชรไม่ได้จ่ายแพงขนาดนี้แล้วเดินนานด้วยคือหลายชั่วโมงนะเดี๋ยวขอตัดสินใจกันก่อนนะคะบอกว่ามาที่นี่ต้องกินแลมนะคะแต่เพชรเป็นคนไม่กินแลมแต่จะให้ตังค์กินนี่มันบาร์บีคิวโชว์ดาวหรือเปล่าถ้าเป็นหมูหันบ้านเราจริงหมูหันเลยอะร้านที่มีเยอะที่สุดในเมืองตอนนี้ที่เห็นคือบิ๊กพิซซ่าเยอะมากสรุปเรามากินร้านบิ๊กพิซซ่าเนอะตอนแรกว่าจะกินสเต็กกันแต่ว่าตังค์ท้องไม่ค่อยดีด้วยกินอะไรแบบธรรมดาไปก่อนดีกว่าไม่อยากกินหนักเดี๋ยวรอลงมาจากข้างบนก่อนลงมาจากฟิชรอยก่อนค่อยให้เป็นรางวัลเนอะอันนี้เป็นร้านบิ๊กพิซซ่าที่มีเราบอกว่าเดินผ่านเราเห็นมันเต็มไปหมดเลยแล้วแบบเขาก็ทำสดๆเนาะอันนี้คือ 9,500 ใช่โอ้มันโอเคมากอ่ะมันร้อนมากอ่ะดีนะเราว่าพอมันอากาศหนาวๆถ้ากินอะไรร้อนๆใหม่ๆดีนะเมื่อกี้เราเข้ามาไม่มีคนเลยเพราะมันตัวเรียกลูกค้าดีอ่ะ The next day
เขาบอกว่าเอลคาลาฟาเต้นะคะเป็น capital of glacier หรือว่าฐานน้ำแข็ง ฉะนั้นวันนี้เราก็จะไปทัวร์ฐานน้ำแข็งกันค่ะ ที่โด่งดังมากของที่นี่ก็คือ Puerto Moreno Glacier นะคะ เป็นฐานน้ำแข็งที่ใหญ่เป็นแบบที่เท่าไหร่ ที่3ของโลก คือวันนี้เราจะไปมาโยสปิริตเทคมีเทรคกิ้งมีไปดูเ l เชอร์หลาย ๆ ที่แล้วก็รวมถึง Puerto Moreno ด้วยแต่เราแค่ไม่ได้ไปเทคก็เลยจะแบ่งเงินก้อนเนี่ยเป็น 2 วัน ก็คือวันเนี้ย180,000 ส่วนพรุ่งเนี้ย325,000 ก็คือรวมเป็น 505,000 อาร์เจนติเนียนเปโซ แต่เราได้ไปหลายที่ก็เลยคิดว่าดีกว่าที่เราจะเสีย 400,000 แล้วไปแค่มินิเทรคกิ้งทีเดียว วันนี้ที่ไปจะเรียกว่า Mayo Spirit Trek ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือ ก็เดี๋ยวเราขึ้นเรือกันค่ะ เราต้องเสียค่าเข้า National Park นะคะ 45,000 ต่อคน แต่ถ้ามาเอา2 วันอีกวันเขาจะลดให้ 50% ใช่ แต่ว่าเอสตันเชียคริสติน่าไม่ต้องใช้ แล้วมันรวมไปในทัวร์ รวมไปในทัวร์แล้ว Oh, this one you can keep it. โอเคได้สิ Thank you. น่ารัก ทะเลสาบนี้ชื่อว่าลาโกอาร์เจนติโน เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดของอาร์เจนตินา แล้วก็เป็น1 ใน 3 ที่ใหญ่ที่สุดของทวีป ทะเลสาบกว้างทั้งหมด 1,506 ตารางกิโลเมตร ความลึกโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 300 เมตร ส่วนที่ลึกที่สุดอยู่ใกล้เกลเชอร์อุปซาล่า ความลึกอยู่ที่ 700 เมตร ถึงแล้วค่ะทุกคน เขาจะให้เราเดินที่นี่ 40 นาทีนะคะ ทุกคนเป็นตัวหนามากค่ะ รวมถึงเราด้วยเช่นกัน เราจะเทรคกันประมาณ 45 นาที 45 นาที ตอนแรกเมื่อวานฟังโอ้ยชิวๆ พอตอนนี้เจอสถานการณ์จริง 45 นาทีเลยเหรอทำอะไรก่อน อยากจะแอดเวนเจอร์สมใจเลยจ้า นี่คือต้นไม้ที่เก่าแก่ที่สุดใน National Park ลำต้นคือแบบเหมือนลากขึ้นมาข้างบนเลยอะเห็นน้ำตกมาไกลๆแล้วโอ้โหน้ำตกสวยมากเลยอู้ ข้างบนเนี้ยมันมีลากูน แล้วเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้วอ่ะคือเหมือนเขื่อนแตกอ่ะ มันก็ถล่มลงมาแล้วตอนนี้เราก็ได้เห็นเป็นแบบหินชิ้นเล็กๆเพราะว่าหินแตกด้วย แล้วต้นไม้แถวเนี้ยมันก็เลยหายหมดเลยไงถูกป่ะเราก็เลยเห็นเป็นท่อนอย่างเงี้ย เหมือนเป็นซากปรักหักพัง ใช่ แล้วตอนนี้เราก็เริ่มเห็นต้นเล็กๆ ค่อย โต ๆขึ้น ขึ้นมาแล้ว ค่อยๆโตขึ้นมาอะไรเงี้ย ทุกคนไม่รู้จะถ่ายให้ยังเห็นยังไงดีแต่ว่าคือที่เนี่ยจะมีคอนดอร์นะคะก็คือเหมือนเกี่ยวคือมันใหญ่มากจริงๆเมื่อกี้เขาบินตัดหน้ารถเราตัวหนึ่งด้วยตอนเรานั่งรถมา คือมันใหญ่มากความรู้สึกเหมือนเพนกวินอะบินเนี่ยน้องบินโชว์อะในกล้องเห็นกันไหมคะ When the darkness is over and your heart's getting closer, closer to me, will you start to believe? Will you start to believe that it's real? ตอนนี้มาถึงเซโรเนโกรหรือว่า Black Mountain แล้วนะคะเมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้วนึกตรงนี้แล้วขึ้นไปทางนี้บอกว่าตรงนี้จะเดินขึ้นครึ่งชั่วโมงเดินลงครึ่งชั่วโมงก็ฝนตกไปค่ะมาแล้วก็ต้องไปเดินมาถึงแล้วคือฝนตกมันก็สวยไปอีกแบบทุกคนมันก็มีความแบบหมอกหนาวเย็นๆน้ำตกข้างหลังนะคะก็มีหลายอะไรมันก็คงไหลมาจากเกลเซอร์ข้างบนนะคะก็ข้างบนตรงนู้นมันคือเกลเซอร์นะคะก็คือเขาก็ละลายลงมาเป็นน้ำตกตรงนี้เป็นแม่น้ำลำธารแล้วก็ไหลออกเลกอาร์เจนตินา Can't you see? I want you. I believe 'cause I want you here with me. I'm gonna go crazy. I'm gonna go crazy for love. ตอนนี้มาถึงแถวพอริโตโมเรโนแล้วนะคะเขาบอกว่าเริ่มมองเห็นแล้วให้ออกมาดูได้ เห็นไกลๆแล้วตอนนี้นี่ก็เป็นเหมือนไฮไลท์เลยนะสำหรับการมาที่เอลคาลาฟาเต้ว่าทุกคนก็ต้องมาดูวันนี้ นี่นะคะถึงแล้วสูงมากใหญ่มากโอ้ก้อนใหญ่มากค่ะก้อนนี้ก้อนใหญ่มากตัวนี้แปลกมากเลยมันเป็นใสๆด้วยอะตรงนั้น ตะกี้ที่เราเห็นเป็นสีฟ้าๆน้ำเงินก็คือเป็นน้ำแข็งที่มันเพิ่งท็อปโปก็คือเพิ่งล้ม แล้วก็เหมือนหงายข้างล่างขึ้นมาเป็นไอซ์เบิร์กนั่นแหละเขาก็เลยบอกว่าข้างล่างอ่ะมันยังไม่โดนอากาศมันก็เลยยังใสกิ๊กอยู่เลย จะไม่ได้โดนการออกซิเดชัน
ไม่รู้เรียกออกซิเดชันไหมเนาะ ลงมาจากเรือแล้วเขาให้เวลาเราถึง4 โมง 10เนอะ4 โมง 15เรือจะออกเขาก็มีแนะนำเทรลว่าเดินไปตรงไหนได้บ้างดีหรือจะชิวๆก็ได้แล้วแต่นะนี่ก็เป็นเวลาอิสระเรานั่งรถบัสขึ้นมาข้างบนนะคะทุกคนมันรวมอยู่ในค่าทัวร์แล้วเราก็เลยเดี๋ยวคิดว่าจะเดินลงใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเขาให้เวลาตรงนี้ประมาณ2 ชั่วโมงตรงนี้ที่เรามานะคะก็จะเป็นที่เขาเรียกว่าบาลโคนี่เราจะไม่ได้เข้าไปใกล้ๆข้างในนะคะคือคนที่เขาจะไปมินิเทรคอะเนี่ยเขาก็น่าจะต้องไปเดินจากตรงนู้นนะตรงภูเขาลูกนู้นอะตื้อๆๆๆเขาบอกเดินชั่วโมงนึงที่จะเข้าไปที่ทานน้ำแข็งแล้วก็เดินในอีกชั่วโมงนึงที่เป็นมินิเทรคก็คือทางเดินชิวๆนะทุกคนไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรทั้งสิ้นทุกคนเดินได้ ตรงนี้คือจุดมานั่งดูว่ามันแตกตรงไหนหรือเปล่า นั่งชิวๆมีแบบว่ากระจกที่แบบกันลมอะนั่งอุ่นๆได้ตรงนี้เฮ้ยมีลิฟต์ด้วยนะ ใช่เขามีแบบว่าเขียนนี่ว่า accessible ก็คือสำหรับคนที่ใช้วิวแชร์ ตอนนี้ลงมาถึงข้างล่างแล้วค่ะ ก็เข้ามาใกล้มากขึ้นตรงนี้เขามีบริการถ่ายรูปด้วยนะมีตากล้องเปิดแฟลชจริงจังเลย It's already begun. You are my one. We just dance, find romance, second chance. We don't need to worry at all. หรือว่าจริงๆอีเวนต์หนึ่งที่เขามานั่งดูตรงนี้ก็คือมานั่งปิกนิกแล้วก็ดูว่าเมื่อไหร่น้ำแข็งจะตกตรงไหนแต่วันนี้เราก็ได้ไปดูหลายอย่างนะ แต่เราชอบวันนี้มันได้ไปเทรคไปนู่นไปนี่ด้วยสนุกได้ไปตรงอื่นที่เรารู้สึกว่าทัวร์ที่เราไปอันเนี้ยมันก็มีแค่เรือลำนี้ที่ไปเนาะ ใช่ ส่วนใหญ่เขาจะก็มีเบอริโต้นี้ที่ฮิตแล้วก็สปาเกตตินี่แล้วก็อุซาร่า ซึ่งเรายังไม่ได้ไปอุกซาร่าเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ พรุ่งนี้จะ ไป ไปอุ อุ ก ก ซา ซา ร่า ร่าแบบเจาะ ลึกเลย โอเคไปเดินลงกันจ้ะวิธีสังเกตเทรลง่ายๆนะของที่นี่คือมันจะมีสีอยู่ตามเสาคือไกด์เขาบอกว่าให้เราเริ่มจากสีเหลืองเพราะมันจะเป็นลูปที่วนไปดูใกล้ๆแต่ที่ลงอ่ะคือสีฟ้าตอนนี้เราก็เข้าสู่เขตสีฟ้าละเดินลงกันค่ะ The next day. วันนี้ไปเอสแตนเชียคริสติน่าเป็นเดย์ทริปนะคะไปอีกที่หนึ่งก็อากาศดีกว่าเมื่อวานหวังว่าไปถึงแล้วอากาศจะดีนะยังต้องทำอะไรก่อนไปค่ะเจอกันค่ะเอสแตนเชียคริสติน่าถึงแล้วหลังจากนั่งเรือมาประมาณ2 ชั่วโมงได้นะคะโอ้โหลมแรงอีกแล้วก็อากาศดีกว่าเมื่อวานหวังว่าไปถึงแล้วอากาศจะดีนะเชียร์คริสติน่าเขาก็จะแบ่งไปตาม expedition ที่เราเลือกมานะเราเป็นสีน้ำตาลเป็นอุซาร่าลุกเอาใช่ไหม ใช่ เดี๋ยวเราจะนั่งรถ4 วิวขึ้นไปแล้วก็เดินประมาณ15 นาทีไปทุกจุดที่ดูวิวแต่ว่าหมอกลงจะเห็นอะไรหรือเปล่าโฮลา Welcome. thank you How are you today? good น่าสนใจมาก ระหว่างที่เราขับมาคือแลนด์สเคปเปลี่ยนบ่อยมากมีนะโซนที่เป็นหญ้าๆจนตอนนี้เป็นแบบหินนะข้างๆตรงนี้ที่เขาบอกเป็นหินเนี่ยเขาบอกแบบเป็นทานน้ำแข็งเหมือนกันตรงนี้แล้วก็ขุดแล้วเอาหินเอาอะไรพวกนี้มากันน้ำมันก็เลยไม่มีพืชผักเลย I guess my love is for the ocean, not for you. No, not for you. ลงจากรถแล้วทุกคน เย็นๆเลยค่ะตอนนี้ของเราจะไม่ได้เดินนานมากนะประมาณ15-20 นาทีตรงนี้ที่เมื่อกี้ต่างอธิบายว่ามันเคยเป็นทานน้ำแข็งมาก่อนเหมือนกันเนาะ ใช่ก็คือเนี้ยพื้นเลยอ่ะ จริงสวยด้วยนะ ลมแรงสุด เดินง่ายมากค่ะวันนี้ประทับใจจริง Met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong. I met you in the summer. Our love was out of control. I've been going crazy without you so long. หนีลมขึ้นมาในรถแล้วค่ะทุกคน สวยมากๆอุปซาร่าเกรเซอร์ลุกเอานะคะ
แนะน อันนี้แนะนำเลยอ่ะ ชอบมากกว่าเพอริโต้อย่างเงี้ยคือเพอริโต้โมเรโน่แล้วพอไป50,000มีรถไปส่งถึงบาโคนี่สำหรับเราว่าพอแล้วถ้าไม่ได้อยากเดิน อันนี้คือวิวมันแบบมันอลังกว่ามากแล้วมันดูเอกซ์คลูซีฟกว่ามากค่ะทุกคนแฮปปี้เลยอันนี้สวยมากแนะนำค่ะ ถูกกว่าไปมินิเทรคกิ้งด้วยอ่ะ ำใครจะมาที่นี่ก็ถุงมือเสื้อกันลมแว่น ใช่เราใส่หลายเลเยอร์อยู่ก็อุ่นอยู่นะเออ ที่ต้องใส่แว่นเนี่ยไม่ใช่ว่าแดดมันจ้าหรืออะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าลมมันแรงแล้วมันพัดเอาฝุ่นหินเล็กๆอะ จริงจริงกลับลงมาแล้วนะคะได้เวลามากินข้าว Where are you from? from Thailand From Thailand. From Thailand. อ๋อสวัสดีค่ะ We're from Boston. Oh Boston Yes. I love Boston Yeah. I know your name. the longest one here Okay. I'm serving you. She's going to take you to your thank you so much บรรยากาศดีเลยนะคะเนี่ยอาหารมาแล้วทุกคนแล้วเขาก็มีแรมมาให้เรากินด้วยคือมาแถบเนี่ยอาหารที่เป็น traditional เขาเลยก็คือแกะที่เขาจะเหมือนย่างไฟทั้งตัว เหมือนทำหมูหันประเทศทุกคนที่ไม่กินแรมเนี่ยก็จะลองกินทุกคนต้องกินนะที่ไม่กินแรม เปิดใจใช่ไหม เปิดใจที่ทุกคนแรมที่เขามาเสิร์ฟเป็นแบบนี้นะคะ เป็นชิ้นมาชิมกันนะฉันจะลองเปิดใจเนาะฉันกลัวมากเลยอะปกติกินที่ไรเลยคิวฉันจะลองเปิดใจเนาะฉันกลัวมากเลยอะปกติกินที่ไรเลยคิวกินได้ ไม่มีกลิ่นเลยเนื้อนุ่มมาก จริงดิเฮ้ยเฮ้ย เนื้อนุ่มมาก จริงดิเฮ้ย ปกติไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะ เฮ้ย น่าจะอย่างนี้ definition ของเนื้อแกะที่ไม่มีกลิ่นสาบที่สุดตั้งแต่เคยกินมา เห็นปะว่าเคี้ยวกินได้เลยไม่ต้องกินน้ำ ต้องมากินที่ Estancia Cristina ไป ใช่ ของหวานจ้า มันจะเป็นครีมเลมอนเค้กแล้วก็มีเบอร์รี่ค่ะ ดูดีเลย นี่เป็นอาหารหนึ่งมื้อที่ดีติดท็อปที่กินมาเลยเนาะในทริปนี้ ไม่นับเซ็นทรัลอันนี้อาจจะดีที่สุดมันโกสก็ดีเนอะ แมงโกสกินจนจุกอะพอเป็นบุฟเฟ่ต์ กลัวไม่คุ้ม ต่างพาเรามากินบุฟเฟ่ต์ตั้งแต่เช้าเลยนะ my god ไหนๆมาไปบุฟเฟ่ต์แล้วนะ เราก็ต้องกินให้คุ้ม ขอโทษที่พามากินบุฟเฟ่ต์ ไม่เป็นไร ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วเขาก็จะพาไปทัวร์ historical museum นะคะจะรู้ประวัติศาสตร์ของที่นี่ วิวตอนนี้ดีมากเลยค่ะ มันต่างจากเมื่อเช้าที่มีความอึมครึมเนอะ ใช่คือที่เนี่ยรู้สึกว่าตอนบ่ายเมฆจะเริ่มเคลียร์ ใช่ สวยมาก รู้สึกว่าอันนี้ประทับใจมากเลยที่มา I would have liked to meet you again. You would have liked to do that too. Ooh. เขาก็เล่าเรื่องของการที่ครอบครัวมาสเตอร์มาที่นี่เนอะ ครอบครัวมาสเตอร์เนี่ยเข้ามาอยู่ที่อาร์เจนตินาตั้งแต่สมัยที่เขาเป็นตื่นท้อง มาจากอังกฤษ เขามาแบบมาค้นหาทองไม่เจอแต่ ไพไรท์เป็นแร่อีกชนิดหนึ่ง ตอนนั้นน่ะอาร์เจนตินาให้ที่ดิน create เป็น estancia ซึ่งในความเข้าใจเรามันก็คือเหมือนเป็นป่า ใช่ เป็นเหมือนที่ที่มีเขาอนุญาตให้อยู่แล้วก็ทำมาหากินได้ เขาก็ใช้เวลาประมาณ 12 ปีหาที่ของตัวเองจนมาถึงจุดนี้ ที่นี่เขาเรียกว่าพาตาโกเนียไอซ์ฟิลด์ปี 1937 ถ้าเราจำตัวเลขไม่ผิดมีการ establish เป็น national park ขึ้นมา ที่ตรงเนี้ยมันก็คืออยู่ในโซน national park เขาก็เลยบอกว่าในเมื่อคุณมี permit อันก่อนหน้า เราจะไม่ต่อสัญญาให้แล้วนะ แต่ว่าให้ครอบครองแล้วก็ใช้จนถึงทายาทคนสุดท้าย ลูกสาวคริสติน่าก็เสียไปตั้งแต่อายุ20 ดีกว่าเพราะว่าปอดบวม ลูกชายคนโตที่ชื่อเฮอร์เบิร์ตก็ไม่ได้แต่งงานไม่ได้มีลูกเฮอร์เบิร์ตเริ่มแก่เนี่ยพบว่าตัวเองก็เป็นมะเร็ง มะเร็ง ปอ ปอ ด ด เพราะว่าสูบบุหรี่สูบซิก้าเยอะ ก็เลยแต่งงานกับแจเน็ตซึ่งเป็นคนที่เหมือนมาช่วยดูแล มาดูแล พ่อแม่ พ่อแม่ เขากลัวว่าถ้าเขาเสียไปก่อนที่ดินมันจะต้องคืนให้ และ ช่อ ชอบ ฟ้า ฟ้าแล้วเจเน็ตก็จะต้องโดนไล่ออก ทีนี้ตอนนั้นก็คือเริ่มมีการ explore ทางในตรงนี้มากขึ้นนักสำรวจเขาก็เลยใช้ Estancia Cristina เนี่ยเป็นเหมือนฐานที่พักเปลี่ยนแปลงจากฟาร์มมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมากขึ้น แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากนักปีนเขานักสำรวจนี่แหละมาตั้งเป็น Estancia Cristina Society ขึ้นมา ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นแล้วเพอร์มิทก็ต่อทุก 5 ปีถึง 10 ปีนะฮะเพราะฉะนั้นพื้นที่รอบๆตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ของรัฐหรือว่าเป็นโซนอุทยาน
นั่นเลยค่ะก็เลยเวลาเข้ามาที่นี่มันก็เลยต้องค่อนข้างสตริกนิดนึงเรื่องขยะเรื่องนู่นเรื่องนี่เนาะแต่สวยมากเลยเนาะดีมากอ่ะตอนนี้ก็ประมาณ5 โมง 4 นาทีก็ได้เวลากลับแล้วแพงนะที่เนี่ยเราถือว่าแพงแต่ว่ามาเถอะเราก็สวยอ่ะสวยจริงๆบ๊ายบายเดซเซนเชียคริสปี้นะ The next day. ถึงเอลชาลเทนแล้วค่ะ เมืองคือเล็กมากเดินได้เลยทั้งเมืองนะคะ เราก็ออกมาจากเอลชาลเทนรถรอบ8 โมงประมาณ3 ชั่วโมงก็มาถึงรับแล้วรับอีกนะคะฟิตรอยนี่ก็คืออยู่ข้างหลังเราเลยเขาบอกว่าพรุ่งนี้เป็นวันที่อากาศดีฉะนั้นพรุ่งนี้เหมาะกับการเดินเมื่อกี้คุยกันอยู่ว่าจะแคมปิ้งหรือไม่แคมปิ้งดีคือเราสามารถไปแคมป์ได้ Point Synod นะคะก็จะเป็นจุดที่เขาไปแคมป์กันเพื่อที่คนที่อยากจะไปดู Sunrise ข้างบนฟิตรอยก็ขึ้นไปได้ก็คือไม่ต้องจองอะไรแต่ไม่ได้มีอะไร provide ให้นักทีแล้วก็คุณก็เอาของขึ้นไปเองมันมี2 จุดสตาร์ทหลักๆที่จะขึ้นนะจะขึ้นจากในเมืองเลยก็ได้เอลชาลเทนลงเอลชาลเทนหรือขึ้นจากเอลพิลล่าลงเอลชาลเทนก็ได้มันก็แตกต่างกันคือเมื่อกี้ถามทางโฮสเทลเขาก็บอกว่าถ้าขึ้นจากเอลพิลล่าเราจะได้เห็นเกลเชอร์แต่ถ้าขึ้นจากเอลชาลเทนวิวทางขึ้นเราจะเป็นฟิตรอยต่อทางใช่ก็คือมองไปตรงๆเดินเข้าไปหาเขาเลยใช่แต่ถ้าขึ้นจากเอลพิล่านี่ต้องนั่งแท็กซี่ไปประมาณ40 นาทีป่ะใช่ตอนนี้คือฟ้าใสแล้วเลย6 โมงครึ่งนะคะแต่ว่าตรงฟิชรอยก็คือครึ้มมากแต่พรุ่งนี้พยากรณ์บอกว่าแดดดีทั้งวันถ้าอยากไปดูพระอาทิตย์และไม่อยากตื่นเช้ามากให้ไปดูที่กิโลเมตรที่4ไม่ได้ขึ้นไปถึงฟิชรอยข้างบนออกประมาณตี 4เพราะว่าเดินไปถึงจุดนั้นเนี่ยประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งแต่ถ้าเกิดว่าอยากไปดูฟิชรอยไปแคมป์เลยต้องแคมป์เลยคืนนี้ที่ Point Synod ใช่แล้วก็ค่อยเดินกิโลเมตร2 กิโลเมตรสุดท้ายตรงนี้จะมาทางด้านตะวันออกของเมืองมีแม่น้ำนะคะชิลๆตอน6 โมงครึ่งอากาศดีก่อนหน้านี้ก็คือลมแรงจนจะปลิวค่ะอันนี้ก็คือขอที่ตรงลงจากรถบัสแล้วก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ได้เลยเขาก็ให้แผนที่ Information Center เดียวใช่ของเมืองทั้งหมดที่เห็นเป็นจุดนี้คือที่พักหมดเลยใครไม่ได้จองที่พักแล้วกลัวที่พักในเมืองเต็มก็คือกางเต็นท์ได้เลยนะก็คือมาเช่าเต็นท์ที่นี่ได้เลยค่าเช่าเต็นท์สำหรับ2 คน 29,000 หรือ$29ต่อคืนใช่ไหมใช่ต่อคืนโอเคเดินเล่นกัน Oh, I got you, there's no reason to. Time is up, nothing to do. You are gone, that makes me blue. But here he comes to take me too. สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนผิดแผนนิดหน่อยตอนแรกเราตื่นมากันแล้วตี 4แต่ลมแรงมากต้นไม้คือโอนเอ็นเอียงหนักมากก็เลยคิดว่ามันไม่น่าไหวไหมอะเดี๋ยวจะเดินแล้วป่วยเดี๋ยวจะไม่สบายเอากันซะมากกว่าตอนนี้ยังลมแรงเลยเนอะขนาดมันดูเบาลงเยอะแล้วอะเขาบอกว่าพรุ่งนี้เป็นวันที่อากาศดีฉะนั้นพรุ่งนี้เหมาะกับการเดินแต่พรุ่งนี้พยากรณ์บอกว่าแดดดีทั้งวันตอนนี้7 โมงครึ่งนะคะวันนี้จะไปรูทผ่านลากูน่าคาปรีขึ้นจากเอลชาลเทนลงเอลชาลเทนเลยเนาะวันนี้มีเทรคกิ้งโพลอากาศดีมากทุกคนอวยพรให้วันนี้ราบรื่นด้วยนะคะเดินมาถึงแล้วนะคะ beginning of trail let's go ท้องฟ้าเป็นใจทุกอย่างต้องดีวันนี้โอเคระยะทางไปกับ20 กิโลนี่นะคะเราจะไปสีส้มไปวิวฟิชรอยแล้วก็ขาลงค่อยแวะลากูน่าคาปรีลุยนี่นะคะเราก็จะเห็นวิวเมืองจิ๋วมากเดินมาตั้งไกลทุกคนเพิ่ง1 กิโลเองจ้าโอ้ยข้างหน้าสวยมากเลยว้าวนู่นไงฟิชรอยรู้สึกว่าทางดีมากคือเขาทำเทรลไว้ชัดเจนสุดๆว่าตรงไหนเดินได้ตรงไหนเดินไม่ได้สะอาดไม่มีขยะป้ายบอกทางชัดเจนก็บางคนเขาก็ลงแล้วนะคะที่เขาไปดูซันไรส์เมื่อเช้ากันได้เวลาเขาลงมาแล้วเราเพิ่งขึ้นแดดดีเลย
แดดดีกว่าฝนค่ะทุกคน คือตอนนี้มันไปได้2ทางไงที่เราบอกว่าถ้าไปทางขวาจะไปเห็นวิวฟิชรอยหรือจะลงทางนี้แล้วขึ้นทางลากูน่าคาปีก่อนก็ได้หรือจะไปเกาะกลุ่ม ไปเกาะกลุ่ม เกาะกลุ่มจะไม่หลงทางคนเดียวใช่ไหม ทุกคนไปทางนี้หมดเลยอะเดี๋ยวมาดูกันทุกคนเปลี่ยนแผนกระทันหัน คือทางขวาก็ไปได้แต่ไม่มีใครไป ทุกคนไปทางนี้หมด สรุปก็คือแผนซ้อนแผนทุกคนกลับไปทางเดิมเพราะแค่ว่ามันน่าจะง่ายกว่าแล้วตอนลง เราก็คือลงผ่านลากูน่าคาปีมันน่าจะไวกว่า โอเค กลับมาป้ายเดิมแล้วเดี๋ยวเราค่อยอ้อมลงมาคาปีมีลาดอกปะเราเดินมาถึงวิวพอยต์ของฟิชรอยแล้วนะคะ แล้วเราก็เห็นเกลเซอร์หรือว่าทางน้ำแข็งด้วยนะจากตรงนี้เห็นหมดนี่ลาดอกฟิชรอยลมแรงเลยโอ้สวยมากว้าวทุกคนสวยมากเลยโอ้ยต้นสวยมากเลยไปเนี่ยเขานี้วิวฝั่งนี้ก็คือเห็นเฟซบุ๊กตลอดทางเลยค่ะโอ้สวยจังเลยเหมือนเดินอยู่ทางลาดอยู่ตอนนี้ ของจริงคือ2 โลสุดท้าย ไปจ้ะกิโลเมตรที่ 8 ตอนนี้ 10:30 ค่ะ 3 ชั่วโมงอ่ะ อย่าพึ่งต่อจากนี้ใกล้ของจริงแล้ว let's go ไป ไปโอเคตรงนี้ก็คือ Point Not Campground นะคะที่เขาจะมาแคมป์กันถ้าจะขึ้นไปดู Sunrise มีคนยังกางเต็นท์อยู่เยอะเลย น่าจะขึ้นไปแล้วค่อยลงมาเก็บเต็นท์กันนะคะ ตรงนี้น่าจะใช้เวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมงช่วงสุดท้ายไปเดี๋ยวจะไปกินข้าวข้างบนกันหวังว่าอากาศจะดีแล้วนะโอเคทุกคนได้เวลาขึ้นนะคะ ดูจากตรงนี้สีแดงขึ้นอย่างเดียวแล้วต่อจากนี้เห็นบนนู้นไหมคะคนค่อยๆอยู่ข้างบนเต็มเลยเราขึ้นไปตรงนั้นแหละวิวตอนนี้คือสูงมากเมื่อกี้เห็นคนอยู่ข้างบนไกลๆแต่ตอนนี้มันคือเราเองที่อยู่ข้างบนตรงนี้เริ่มชันมากขึ้นแล้วค่ะทางก็ค่อนข้างแคบแล้วก็เป็นขวดด้วยต้องค่อยๆไปตรงนี้ตอนนี้อยู่ที่กิโลเมตรที่ 10 แล้วอีกนิดเดียวหลัก100 เมตรถึงไปทำได้แล้วเย้ฟ้าใสทุกอย่างเป็นใจมากหิวข้าวแล้วตอนนี้ได้เวลากินข้าวที่เตรียมมาเดี๋ยวลงไปข้างล่างเนาะตอนนี้ลากูนยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะคะวันที่มา13 พฤศจิกาใช่ถ้ามาช้ากว่านี้ก็น่าจะค่อยๆเริ่มละลายค่ะอากาศดีมากจริงๆร่างกายของเราก็เต็มร้อยนอนอย่างเต็มอิ่ม ไม่มีเมฆเลยข้างๆคือฟ้าใส คือฟ้าจริงๆได้เวลาเติมพลังทำข้าวผัดมาด้วยจ้าข้าวผัดไก่ แล้วก็ช้อนกิน มีหอนเอามาด้วยกดตามแล้วนะคะ เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้กินข้าวคือที่สุดถ้ามีน้ำพริกนะคือฟินเลยอ่ะพริกนะลูกเอาน้ำพริกมาพริกมาไม่พลาดแล้วค่ะ โอเคเรากินเสร็จแล้วเรากำลังจะลงไปเดินสำรวจด้านล่างกันนะคะลมเริ่มเบาลงค่ะแล้วก็พอใกล้หิมะมากขึ้นมันก็เย็นทุกคน
ตอนนี้รู้สึกเหมือนคนขับมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์เลยรัดหัวไว้อย่างงี้รู้สึกเหมือนคนขับมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์เรามาต่อคิวหินก้อนนี้นะคะ ที่เขาถ่ายกันทุกคนเลย มันจะเป็นหินตรงกลางก้อนที่ตรงกับฟิตรอยพอดีฟ้าใสมากวันนี้คือไม่มีเมฆเลยเนาะมันแบบอะไรจะสวยได้ขนาดนี้พูดติดไมค์ด้วยไหม ฮะ พูดติดไมค์มาด้วยเลยดิ ติดไหมไม่ได้เอาไม้มา ทำไมอ่ะ ไม่ได้เอาไม้มาไม่ได้เอาไม้มา โอเค เรียบร้อยจะถ่ายยังไงจ๊ะ ถ่ายภาพนิ่งแล้วก็ถ่ายวิดีโอด้วยเลย แต่จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น และใช่ค่ะ เพชรถูกขอแต่งงาน งงนะ ขายออกแล้วเหรอ แบบเรียว เดี๋ยวนะ พี่ว่าเช้าว่าอยากจะมาดูซันไลท์คืออยากจะมาขอแต่งงานตอนซันไลท์เหรอ ๆนี่พี่จะกลัวกลวยเหมือนวันนั้นอีกไง มันหนาวจนตอนนี้สีหน้าแสดงอะไรไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้ทำอ่ะ ดูดิ หน้าก็ไม่ได้แต่งอะผมก็ไม่ได้สระอะ เมื่อวานฉันก็ทำนะ ไปทำเล็บเปล่า ฉันก็งงว่าเธอจะให้ฉันมาทำเล็บเดียวคาราฟาเต้ทำไมเหรอ เธอคิดอะไรอยู่แพงก็ทำเล็บทำไมฉันไม่เข้าใจว่าเธอจะให้ฉันทำเล็บทำไมอ๋อเธอก็เลยอยากตัดผมแต่ฉันก็ไม่อยากตัดเพราะมันแพง แล้ววันนี้เป็นวันดี ภารกิจพิชิตฟิตรอย เป็นวันที่ดีจริงๆ ขอบคุณค่ะ สวยมากเลยทุกคน วันนี้เป็นวันที่ดีมากจริงๆ Thank you Thinking it's time to shine. We can give it all. All I want is you. Oh, honey, you're just so wild. I'm telling you now, I'm so in love with you. Just wanna be with you. Time to shine. ทุกคนไม่รู้จะเห็นไหมจากกล้องอะจิ้งจอกวิ่งมาฟอกวิ่งมาใกล้มากเฮ้ยอยู่ดีๆก็มีวิ่งมา1 ตัว กลับสู่สถานการณ์ปกติเราจะขึ้นไปดูลากูนข้างบนใช่ไหม ใช่ ไปค่ะทุกคนไปดูลากูนกันค่ะ โอ้ข้างล่างเป็นน้ำใสเลย
น้ำสีฟ้ามีน้ำตกด้วย นี่นะทุกคนก็จะเป็นอีกลากูนหนึ่งนะคะ อันนี้ละลายแล้วไม่เหมือนน้ำแข็งมันละลายลงไปข้างล่างก่อน ต่ำกว่าตรงนั้นก็เลยละลายก่อนนะคะสวยงามโอเคทุกคนตอนนี้อยู่ระเหยกันมาประมาณ2 ชั่วโมงละจะได้เวลาลงแล้วจ้าเดี๋ยวจะแวะลากูน่าคาบีไหม แวะ แวะลากูน่าคาบีเลย แล้วก็เจอกันข้างล่างเดี๋ยวถ่ายให้ดูลมแรงอีกแล้วถึงแล้วทุกคนตอนนี้ประมาณ5 โมงกว่านะคะลากูน่าคาปรีน้ำใสมากเลยก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ใช่พอมองจากข้างบนมาคือใหญ่มากนะ มันคือที่เรามองเห็นมาจากข้างบนเนาะเป็นจุดที่แบบนั่งชิวๆได้ดีเอ้ยนกยักษ์นกมันตัวใหญ่มากเลยอ่ะน้องเขาไม่กลัวคนเลยมันใกล้มากเลยอ่ะไม่เคยเข้าใกล้นกได้ขนาดนี้ตัวใหญ่ขนาดนี้โอเคบายบาย A few moments later. เย้ลงมาถึงข้างล่างแล้วทำได้แล้วทุกคนฟิชรอยปักไว้หน่อยจ้ะไหนมาดูสิเวลาที่เราใช้ไปกันเราแวะลากูน่าคาฟรีด้วยนะคะ8 ชั่วโมง 45 Finish Yes I'm done 22.9 กิโลวันนี้เบิร์นไป 3,871 แคลอรี่โดยประมาณ 23 กิโลที่เดินนะคะทำได้แล้วค่ะสวยมากอ่ะโอ้ยแถวนี้แนะนำไม่ยากเลย แค่เดินนานหน่อยเนาะก็แค่เดินไปเรื่อยๆอ่ะปล่อยใจเดินยังได้เลย คือทางมันก็ดีนะ เขาทำทางไว้ชัดเจน ใช่ มันอาจจะลื่นหน่อยบางจุด เพราะมันเป็นกรวดเป็นหินก้อนเล็กๆอะไรเงี้ย ก็แค่โล 2 โลสุดท้ายที่ชาเลนจ์นิดนึงมีดีมากทุกคนขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะคะโอเควันนี้ฉันให้รางวัลตัวเองด้วยการกินเป็นปลาเจอกันพรุ่งนี้ยังไม่จบแค่นี้นะมีเทรลอื่นต่อพรุ่งนี้จัดไปค่ะ มันคือ trekking capital ของอาร์เจนตินา ใช่พรุ่งนี้มีอีกนะคะ The next day. วันนี้เป็นอีกวันที่ยังอากาศดีอยู่นะคะแต่ว่ามีเมฆมาเยอะขึ้น จะให้ดูน้องฟิชรอยยังเห็นอยู่เหมือนเดิมเลยแต่เห็นว่าฉากหลังเขามีเมฆนะก็สวยไปอีกแบบค่ะแต่วันนี้รูทที่เราจะไปเซโรทอร์เรวิวพอยต์คือสั้นกว่านะไปกับ 6 กิโลแต่ความชันก็ดูไม่เป็นสองรองใครอาจจะดูชันกว่าด้วยตื่นมาก็ยังพอได้อยู่ตึงๆน่องอยู่บ้างแต่ว่าอากาศดีไหนๆมาแล้วก็เดินต่อไปค่ะนี่นะคะทางขึ้นทุกอย่างก็คืออยู่ในเมืองหมดเลยมาเมืองนี้ไม่ต้องเช่ารถนะทุกคนเพราะเมืองมีแค่นี้จบแล้วแล้วก็เทรลต่างๆขึ้นตามรอบๆเมืองได้เลยค่ะนี่จ้าทางขึ้นชันตั้งแต่ยังไม่เริ่มฟ้าใสสวยงามไปกันจ้าวันนี้ไม่มีไม้แล้วคืนไม้ไปแล้วไปด้วย2 ขาและ2 แขนของตัวเองมีป้ายนะคะอันนี้ก็คือทางไปลากูน่าทอร์เรแต่เราจะไปแค่เซโรทอร์เรนะคะหรือแค่เป็นจุดชมวิววิวรอบๆสวยมากเลยถ้าไปลากูน่าทอร์เร9 กิโลแต่เราจะไปแค่มิราดอเดลทอร์เร2.5 กิโลหรือ 0.7 ดีกว่าแคสคาดามาการิต้าแคสคาดามาการิต้าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปแค่ตรงตานี้นะคะอันนี้ไกลไปหน่อยอันนี้คือที่เราไปมาเมื่อวานจริงๆมันจะมีเส้นนี้ที่เดินเชื่อมกันได้แต่เขาบอกว่ามันก็อีกไกลมากอยู่ก็แยกวันกันดีกว่าไปตรงนี้คือไม่มีลมต่างจากตรงในเมืองฝั่งนู้นโดยสิ้นเชิงแต่ลมแรงมากต้นไม้คือโอนเอ็นเอียงหนักมากง่ายมากไม่มีอะไรเลยถึงแล้วค่ะแต่ว่าวันนี้เมฆบังตรงยอดพอดีทุกคนก็เลยเห็นน้องนิดหน่อยจริงๆต้องเห็นยอดแบบนี้เซโรทอร์เรคืออันนี้แต่เดี๋ยวรอสักพักเมฆอาจจะไปแล้วเนี่ยเราไม่ได้รีบเดินมาประมาณ1 ชั่วโมงนะคะก็ถึงแล้วไม่เหนื่อยเลยฟิชรอยนี้ก็คือตระหง่านเลยค่ะวันนี้ชัดเจนAnd I'm all alone
เวิลด์ช่วยยาทำไมตอนนี้เริ่มมึนแล้วอ่ะ เริ่มมีคลื่นแล้วเหรอ ตายละแล้วจะเกิดประสบการณ์ฝันร้ายอีกไหมเหมือนคืนหลอนที่แทสมาเนียเมาเดียวจนไม่ได้นอน คืนนี้คลื่นสูง 5 เมตร นึกถึงข่าวพยากรณ์อากาศบ้านเราที่บอกว่าชาวประมงควรงดออกจากฝั่ง เรือเล็กควรงดออกจาก ค ฝั่ง ลื่นคือเท่าไหร่ 2 เมตร 3 เมตร อันนี้คือ 5 เมตร แต่เขาบอกว่าเรือลำนี้มันใหญ่ เราจะผ่านไปได้อย่างมั่นใจมั่นคงแน่นอน โอ้